ย่ำแนวครับกาลยาครับ Sany Sy200C นะฮะสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะฮะพบกับผมเช่นเคยครับท่านเอกประถมครับวันนี้ก็นำท่านมาพบกับ Sany Sy200C นะฮะ Sany Sy200C มาพร้อมผมพลังเครื่องยนต์ Mitsubishi 4M50 ครับ158 แรงม้าครับที่ 2,000 รอบต่อนาทีครับใบแท็ก80 เซนครับโรลเลอร์7ตัวแคเรียร์2บุ้งกี 0.93 ลูกบาศก์เซนติเมตรฮะมาพร้อมปั๊ม Kawasaki K3V นะฮะปั๊มใหญ่ๆครับอัตราการกินน้ำมันเฉลี่ยครับในโหมดทดสอบ15 ลิตรต่อชั่วโมงครับอยู่ที่หน้างานจริงอยู่ที่ดินครับดินแข็งดินอ่อนนะตีไปเลยครับยืนพื้นไปเลยครับ 16-17 ลิตรต่อชั่วโมงนะแต่ถ้าสเปคโรงงานเดิมๆการันตีก็ประมาณ15 ลิตรต่อชั่วโมงครับสำหรับอัตราการกินน้ำมันเฉลี่ยผลงานขุดลอกอ่างเก็บน้ำนะฮะมีกันหลายยี่ห้อครับโคบโซมีอยู่3 คันนะฮะ208ตัวแรกครับแล้วก็208 210NO นะฮะที่เดินไปไหวๆตัว200นะฮะ